ในช่วงปลายปีที่จะเปลี่ยนศักราชใหม่นั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองและมอบของขวัญให้แก่กันโดยเฉพาะกับเด็กๆที่จะตั้งหน้าตั้งตารอช่วงเวลานี้เป็นพิเศษเนื่องจากพวกเขามักเชื่อกันว่าซานตาคลอสจะนั่งรถเลื่อนที่เทียมเอาไว้ด้วยกวางเรนเดียร์มามอบของขวัญให้กับพวกเขาซึ่งเรื่องราวของชายแก่ร่างอ้วนที่สวมชุดสีแดงและกระโดดลงไปในปล่องไฟเพื่อแอบนำเอาของขวัญไปมอบให้กับเด็กๆทั่วทั้งโลกจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่เชิญหาคำตอบได้ในกำเนิดแห่งซานตาคลอสงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. ซานตาคลอสคือใครซานตาคลอสมีอยู่จริงหรือไม่หรือมีตัวตนอยู่แต่เฉพาะในโลกแห่งจินตนาการของเด็กๆเท่านั้นเป็นสิ่งที่มีการโต้เถียงกันมานานแต่กำเนิดของชายใจดีร่างอ้วนผู้นี้เริ่มต้นขึ้นที่นักบุญนิโคลัสโดยที่นักบุญท่านนี้เกิดเมื่อวันที่15 มีนาคมปีค.ศ. 270ที่เมืองปาราราดินแดนอนาโตเลียหรือประเทศตุรกีในปัจจุบันเมื่อนักบุญนิโคลัสเติบโตเป็นหนุ่มชะกันแล้วท่านก็แสวงบุญไปยังอียิปต์และดินแดนปาเลสไตน์จนกระทั่งเมื่อท่านกลับมาที่อนาโตเลียอีกครั้งท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นบิชอปแห่งมิราแม้ว่านักบุญนิโคลัสจะเป็นนักบวชที่ดีก็ตามแต่บางเรื่องก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของท่านดังที่ปรากฏว่าในรัชสมัยของจักรพรรดิไดโอคลีเชียนพระองค์ได้มีนโยบายในทางที่เป็นปฏิปักษ์ต่อคริสตศาสนิกชนในจักรวรรดิโรมันและทำให้นักบุญนิโคลัสต้องถูกจำคุกจนกระทั่งถึงรัชสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินท่านจึงได้รับการปล่อยตัวนักบุญนิโคลัสได้ร่วมในพิธีกรรมต่างๆทางศาสนามาโดยตลอดเช่นการสังคายนาไนเซียครั้งที่1จนกระทั่งท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่6 ธันวาคมค.ศ. 343และในปี 1087พ่อค้าชาวอิตาเลียนคนหนึ่งก็นำศพของนักบุญนิโคลัสไปไว้ที่เมืองบารีประเทศอิตาลี 2. อุปนิสัยของนักบุญนิโคลัสที่เป็นต้นแบบของซานตาคลอสครอบครัวของนักบุญนิโคลัสนั้นถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีฐานะดีมากดังนั้นแล้วเมื่อบิดาและมารดาของท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านจึงได้รับทรัพย์มรดกเป็นจำนวนมากซึ่งโดยอุปนิสัยที่ชอบแบ่งปันนักบุญนิโคลัสจึงนำเงินทองและของมีค่าต่างๆไปช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ซึ่งในบางครั้งการช่วยเหลือของท่านนักบุญก็เป็นไปในลักษณะที่ค่อนข้างแปลกกล่าวคือนักบุญนิโคลัสจะหย่อนถุงที่มีทองคำบรรจุอยู่ภายในนั้นลงไปในปล่องไฟของบ้านที่ท่านต้องการจะช่วยเหลือซึ่งในครั้งหนึ่งถุงใส่ทองก็ตกลงไปในถุงเท้าที่เด็กคนหนึ่งแขวนเอาไว้ที่ข้างเตาไฟด้วยความบังเอิญดังนั้นแล้วประเพณีการแขวนถุงเท้าไว้ที่ข้างเตาไฟหรือหน้าบ้านในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเพื่อรอรับของขวัญก็อาจจะมีที่มาด้วยสาเหตุประการนี้รวมถึงความเชื่อที่ว่าซานตาคลอสจะเข้ามาในบ้านของเราโดยการปีนลงมาทางปล่องไฟอีกด้วยต่อมาในศตวรรษที่12ชาวฝรั่งเศสก็ได้ร่วมกันกำหนดให้วันที่6 ธันวาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสียชีวิตของนักบุญนิโคลัสเป็นวันเซนต์นิโคลัสซึ่งชาวเมืองก็จะนำถุงเท้าที่ใส่อาหารและขนมเอาไว้จนเต็มไปแขวนไว้ที่หน้าบ้านของคนยากไร้ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการสืบทอดความประสงค์ของท่านนักบุญนิโคลัสที่จะช่วยผู้ยากจนและตกอยู่ในห่วงเวลาของความยากลำบากซึ่งในที่สุดแล้วประเพณีนี้ก็ได้รับความนิยมไปทั่วทั้งทวีปยุโรปและข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปถึงประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วยจนกระทั่งในเวลาต่อมาก็มีการกำหนดให้วันเซนต์นิโคลัสและวันคริสต์มาสเป็นวันที่25 ธันวาคมของทุกปีด้วยเหตุนี้เองจึงถือได้ว่านักบุญนิโคลัสคือซานตาคลอสชายแก่ในชุดแดงที่เป็นขวัญใจของเด็กๆทั่วโลก 3. กระดูกของซานตาคลอสแม้ว่านักบุญนิโคลัสหรือซานตาคลอสจะเสียชีวิตมานับพันปีแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีผู้ที่พยายามสืบค้นหาหลุมฝังศพและกระดูกที่คาดว่าเป็นของซานตาคลอสดังที่ปรากฏว่าบาทหลวงเดนนิสโอนิลซึ่งเป็นชาวอเมริกันได้อ้างว่าเขาเป็นผู้ครอบครองกระดูกของซานตาคลอสโดยที่เขาได้รับกระดูกชิ้นนี้มาจากโบสถ์แห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสเมื่อมีการกล่าวอ้างเช่นนี้เกิดขึ้นทางมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศสหรัฐอาณาจักรจึงเป็นผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบกระดูกที่บาทหลวงเดนนิสโอนิลกล่าวอ้างว่าเป็นของซานตาคลอส
และในเวลาต่อมาศาสตราจารย์ทอมไฮแฮมซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการของออกฟอร์ดก็ได้เปิดเผยการตรวจว่าหลังจากทำการตรวจกระดูกชิ้นดังกล่าวด้วยคาร์บอนเดตติ้งแล้วก็พบว่ากระดูกชิ้นนี้มีอายุประมาณ 1,700 ปีซึ่งก็ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่ซานตาคลอสหรือนักบุญนิโคลัสเสียชีวิตแม้ว่าจะไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นกระดูกของซานตาคลอสจริงหรือไม่ก็ตามแต่ก็เป็นหลักฐานที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดเนื่องจากว่ากระดูกชิ้นอื่นๆที่มีผู้กล่าวอ้างว่าเป็นของซานตาคลอสนั้นเป็นของเลียนแบบที่ทำขึ้นมาภายหลังทั้งสิ้นนอกจากกระดูกที่บาทหลวงเดนิสไฮแฮมอ้างว่าเป็นกระดูกของนักบุญนิโคลัสแล้วก็ยังมีกระดูกซี่โครงบางส่วนของนักบุญท่านนี้ถูกเก็บไว้ที่โบสถ์เซนต์นิโคลัสที่เมืองบารีประเทศอิตาลีอีกด้วยซึ่งเมื่อปี 2017 ก็ได้มีการอัญเชิญกระดูกของนักบุญนิโคลัสจากโบสถ์แห่งนี้ไปยังมหาวิหารเซนต์เดอซาเวียกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเพื่อให้คริสตศาสนิกชนในรัสเซียได้ชมอีกด้วย4. รูปลักษณ์ของซานตาคลอสในปัจจุบันเกิดขึ้นจากใครแม้ว่านักบุญนิโคลัสจะได้รับการยกย่องให้เป็นซานตาคลอสผู้ใจดีก็ตามแต่ว่าภาพวาดของท่านก็ไม่ใช่ชายร่างอ้วนเคราสีขาวยาวๆและสวมชุดแดงซึ่งเป็นรูปลักษณ์ของซานตาคลอสที่เรารู้จักกันดังนั้นจึงเกิดคำถามขึ้นว่าบุคคลใดคือผู้ที่ใช้จินตนาการสร้างสรรค์รูปลักษณ์ดังกล่าวของซานตาคลอสขึ้นมาบุคคลดังกล่าวก็คือจิตรกรชาวเยอรมันที่มีชื่อว่านายโทมัสนัสโดยเขาเป็นบุคคลแรกที่วาดภาพของซานตาคลอสหรือชายแก่ใจดีผู้มีหนวดเครายาวสีขาวและสวมชุดแดงคาดเข็มขัดหนังสีดำขึ้นมานอกจากนั้นนายโทมัสก็ยังแต่งเรื่องราวของซานตาคลอสต่อไปอีกกล่าวคือเขากำหนดให้ซานตาคลอสอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนืออันหนาวเหน็บและมีรถเลื่อนเป็นพาหนะซึ่งเทียมเอาไว้กับกวางเรนเดียร์โดยซานตาคลอสในจินตนาการของนายโทมัสนั้นจะปรากฏตัวในวันคริสต์มาสและนำของขวัญไปให้เด็กๆที่แขวนถุงเท้าไว้ที่ข้างเตาไฟโดยการปีนลงไปในปล่องไฟของแต่ละบ้านดังนั้นนายโทมัสนัสจึงน่าจะนำเรื่องราวของนักบุญนิโคลัสมาเป็นต้นแบบในการสร้างซานตาคลอสที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีขึ้นมา5. ซานตาคลอสในแต่ละประเทศความเชื่อเรื่องซานตาคลอสในประเทศฟินแลนด์นั้นถือได้ว่าเป็นดินแดนอันเป็นมาตุภูมิของซานตาคลอสตามที่นายโทมัสนัสใช้จินตนาการสร้างขึ้นมาดังนั้นแล้วเพื่อให้สมกับเป็นถิ่นที่อยู่ของซานตาคลอสจึงมีการสร้างหมู่บ้านของซานตาคลอสขึ้นมาและกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาเยี่ยมชมในประเทศฝรั่งเศสจะเรียกซานตาคลอสว่าแปร์โนแอลหรือป้าปะโนแอลแม้ว่าชาวฝรั่งเศสจะเรียกซานตาคลอสเช่นนี้แต่ในเรื่องรูปร่างและเครื่องแต่งกายรวมถึงรถเลื่อนเทียมกวางเรนเดียร์ก็เหมือนกับประเทศอื่นๆส่วนชาวอังกฤษจะเรียกซานตาคลอสว่า Father Christmas ซึ่งนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสแล้วชาวอังกฤษก็ยังเชื่อว่าซานตาคลอสเป็นสัญลักษณ์ของความสุขอาหารและไวน์คุณภาพดีอีกด้วยชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าซานตาคลอสมีความเกี่ยวพันกับเทพเจ้าของเขาที่ชื่อว่าโฮเทโอโชซึ่งเป็นหนึ่งใน7เทพเจ้าโบราณของญี่ปุ่นเป็นเทพเจ้ารูปร่างอ้วนหน้าตายิ้มแย้มใจดีและถือกระสอบใส่ของใบใหญ่เช่นเดียวกับซานตาคลอสและสำหรับชาวญี่ปุ่นที่เป็นชาวคริสต์แล้ววันคริสต์มาสของพวกเขาไม่ใช่วันเฉลิมฉลองด้วยอาหารชั้นดีและสุรายาเมาหากแต่ว่าเป็นวันที่พวกเขาจะทำสิ่งดีๆอันเป็นการกุศลโดยเฉพาะกับผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลซานตาคลอสของชาวรัสเซียนั้นแม้ว่าจะสวมชุดสีแดงเช่นเดียวกับซานตาคลอสของชาติอื่นๆก็ตามแต่ก็ยังมีชุดสีฟ้าสีเงินสีทองและสีอื่นๆอีกด้วยซึ่งการใช้งานก็แตกต่างกันออกไปตามฤดูกาลนอกจากนั้นซานตาคลอสของรัสเซียก็ยังมีรูปร่างที่สูงผอมและสวมหมวกทรงกลมแบบชาวรัสเซียแทนที่จะสวมหมวกทรงกรวยสีแดงดังเช่นซานตาคลอสของชาติอื่นๆซานตาคลอสสัญลักษณ์แห่งความสุขและการมอบของขวัญรวมไปถึงการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ทั่วโลกแม้ว่าชายร่างอ้วนใจดีผู้นี้จะเกิดขึ้นมาจากจินตนาการของจิตรกรชาวเยอรมันก็ตามแต่ก็เป็นจินตนาการที่สามารถสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับคนได้ทั้งโลก